ไม่ได้ดูน่ากินเท่าไหร่แต่ว่าก็หน้าตาแบบนี้แหละนะครับถ้าใส่น้ำแล้วก็ให้มันเละๆใส่ให้มันพอมันมาแล้วเดี๋ยวผมจะปล่อยมันทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะขอบไม่ไหม้หน่อยเพราะว่านั่นแหละกระทะแม่งโคตรกากเกิดไม่ได้เดี๋ยวกูสั่งไอ้แฮปมาต่อคอมอ่ะLeBron James